วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาพบกับช่องทำง่ายๆ by TJ นะคะวันนี้นะคะเนจะมาชวนเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์มือใหม่โหลดเสียง Sound Effect นะคะลงในแอปกันเนาะเพื่อนะคะให้คลิปของเราที่เราทำเนี่ยมีความน่าสนใจมีความตื่นเต้นนะคะเป็นการช่วยเพิ่มยอดวิวและยอด Subscribe นะคะให้กับช่องของเรามากๆเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆเข้าที่แอป YouTube นะคะเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะมากดตรงที่ค้นหานะคะให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Popular Sound Effect นะคะอันนี้เน่เซิร์ชเอาไว้อยู่แล้วเนาะเน่ก็จะคลิกเข้าไปเลยนะคะแต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเซิร์ชนะคะก็ให้พิมพ์ตามนี้เนาะเน่จะกดเข้าไปเลยนะเมื่อได้กดเข้ามาแล้วนะคะซึ่งมันก็จะมีเพื่อนๆหลายช่องนะคะที่เขามาแปะไว้ให้เราเนาะแต่ช่องที่เน่จะให้เพื่อนๆโหลดนะคะก็คือจะเป็นช่อง My Little Corner คืออันแรกนะคะคือช่องแรกนะคะเพราะว่าเจ้าของช่องเขาใจดีมากๆนะคะเขาเอาลิงก์ดาวน์โหลดมาแปะไว้ให้เราเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปใช้วิธีการโหลดจากแอปอื่นนะคะแล้วก็จะกดเข้ามาดูกันเลยนะคะเมื่อกดเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้เนาะการฟังเสียงนะคะว่าในคลิปของเจ้าของช่องเนี่ยเขาแปะเสียงอะไรไว้ให้เราบ้างนะคะมาฟังกันเลยจ้าโอเคค่ะเพื่อนๆเสียงก็จะมีประมาณนี้นะคะเนทก็จะกดข้ามๆไปหน่อยนะเพราะว่าเนทเคยมาฟังแล้วนะคะครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆมาตรงที่สามเหลี่ยมมุมขวาล่างนะคะกดลงมานะแล้วเราก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะคะเจ้าของช่องเขาน่ารักมากๆเลยเขาแปะลิงก์โหลดไปให้เราโดยอัตโนมัติเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะแค่เอามือกดเข้าไปนะคะเราก็จะจิ้มเข้าไปเลยเมื่อเราจิ้มเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะเลือกตรงที่ Gmail ของเรานะคะก็กดตกลงเนาะเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะลิงก์มาที่หน้านี้นะคะเพื่อให้เรานะคะฟังเสียง Sound Effect ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะคะซึ่งเนี่ยแอบโหลดไว้หลายอันมากเลยนะคะเพราะว่าชอบเกือบทุกอันเลยค่ะเรามาลองฟังกันก่อนเลยนะคะว่ามีเสียงอะไรกันบ้างเนาะหรือนะคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าชื่อของ Sound Effect ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็กดย้อนกลับมาแล้วก็สามารถมาเลือกได้นะคะมาเลือกฟังได้เนาะเดี๋ยวลองตัวนี้กันโอ้โหต่อยหนักเลยนะคะทีนี้นะคะเนจะมาบอกนะคะว่าวิธีการดาวน์โหลดเสียงพวกนี้ลงไปใน KineMaster ของเราจะทำยังไงนะคะเพื่อนๆสังเกตตรงที่จุด3จุดข้างบนขวานะคะจิ้มลงไปเลยแล้วนะคะเราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะคะเพื่อนๆก็แค่จิ้มลงไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะเสียง Sound Effect พวกนี้จะเข้าไปอยู่ใน KineMaster โดยอัตโนมัติเลยค่ะเราก็จะกดโหลดกันเลยนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงที่ KineMaster กันนะคะไปดูว่าเสียงเข้าไปหรือยังนะคะเมื่อเรามาที่หน้า KineMaster แล้วนะคะเดี๋ยวเน็ตก็จะลองดูสักอันหนึ่งเนาะเราจะเลือกมาสักอันหนึ่งนะคะแล้วก็กดเข้าไปทีนี้ให้เรามาตรงที่เมนู Audio นะคะเพราะว่าเสียงที่เราโหลดมาเมื่อกี้จะเข้ามาอยู่ใน Audio นะคะพอมาหน้านี้แล้วนะคะก็จะเห็นว่ามีเมนูมากมายเลยนะคะทางด้านซ้ายมือนะเสียงเหล่านั้นนะคะจะเข้ามาอยู่ตรงที่เมนูเพลงนะคะแล้วเราก็มากดฟังกันเลยนะคะว่ามีเสียงอะไรบ้างค่ะเห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยนะคะเจ้าของช่องก็น่ารักนะคะแปะลิงก์ให้เราดาวน์โหลดได้เลยนะคะ
แล้วเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้าของแอป KineMaster โดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปใช้แอปโยกย้ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคือจะทำยุ่งยากหลายแอปมาก เราจะต้องโหลดหลายแอปอยู่ในมือถือเพื่อที่จะย้ายเพลงย้ายเสียงต่างๆนะคะ เข้ามาอยู่ใน KineMaster แต่เดี๋ยวนี้นะคะมีวิธีการนี้เข้ามา มันก็จะทำให้เหล่ายูทูบเบอร์มือใหม่อย่างเรานะคะทำงานได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะ ไว้ติดตามรับชมกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย